สวัสดีครับจะเจอกันอีกแล้วกับเก่าครับผมกับช่องมวลไงกรุ๊ปครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับไม่ตรงกับวันที่28ครับธันวาคมครับ256060 6161ครับใกล้ปีใหม่แล้วครับผมผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่ามีหยังครับมาเช้าๆมาฟังเสียงนกขันทายอันซื่อผมก็ตื่นขึ้นมาน้ำมาทันได้อาบมาเนี่ยมานั่งฟังนกจิบกาแฟนกต้องไว้สูงนะครับผมไว้สูงว่าเดี๋ยวแมวกินเดี๋ยวผมขึ้นไปเปิดพายมันเด่นเงินก่อนเปิดผ้าออกเกาโลดครับฟังเสียงขันตอนเช้าๆครับไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมตั้งกล้องหมดนึงหาตั้งกล้องเดี๋ยวครับฟังเสียงนกเขาขันตอนเช้าครับผมนั่งจิบกาแฟ
ากาศเป็นเย็นๆนะครับหนาวๆตัวนี้นำนึ่งนะครับปกติอยู่ในซ่านก็เลยกลับบ้านเอาใส่นี่ไว้เอาละครับผมจะไว้จะเจอกันในคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนทำงานกันเนาะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อผมมีคลิปเด็ดๆในการต้อนนกแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับนกเขานะครับก็จะได้นำไปใช้กันอย่าลืมกดติดตามครับฝากกดติดตามช่องนะครับเด้อสวัสดีครับ